นะครับเรากำลังจะเดินไปขึ้นเครื่องนะครับแอร์เอเชียนะครับตอนนี้เราขึ้นตรงที่บันไดหลังนะครับเดินขึ้นเครื่องนะครับแอร์เอเชียก็เป็นการขึ้นเครื่องครั้งแรกนะครับรู้สึกตื่นเต้นอยู่เหมือนกันวันนี้เดินทางกับแม่นะครับโอเคครับงั้นเดี๋ยวไปดูภายในกันข้างในเป็นแบบนี้นะครับโอเค 30A นี่ปะ
อีกสักครู่เราจะนำท่านลงสู่ท่าอากาศยานปลายทางกรุณานั่งประจำที่กดปุ่มเพื่อปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในตำแหน่งตรงรับเข็มขัดที่นั่งให้เรียบร้อยพับเก็บโต๊ะหน้าที่นั่งปรับพนักแขนลงและเปิดม่านบังแสงด้านข้างขอความกรุณาเก็บสัมภาระไว้ในช่องเก็บสัมภาระและศีรษะ